อนุพงษ์แดงแตงครับชื่อเล่นผมตุ้ยชื่อฟาร์มที่ผมทำอยู่ก็ดวงเจริญฟาร์มครับเริ่มเลี้ยงครั้งแรกประมาณเดือนมีนาปี57ครับตอนนี้ก็กี่ปีแล้ว6 ปีนิดๆเริ่มต้นจาก 60,000 ตัวตัวนี้ก็ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆตอนนี้มี2 แสน 4คือครั้งแรกเลยเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือกเลยฮะด้วยที่โครงการเขาก็จะล็อกสเปคมาให้เลี้ยงใหม่ๆก็ไม่ได้มีความรู้ว่าอันไหนมันเหมาะกับไก่อะไรยังไงเขาให้มาก็เลี้ยงไปตามนั้นนะครับพอหาข้อมูลขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เพราะว่าเราเลี้ยงเองดูแลเองค่อนข้างจะใกล้ชิดนะครับก็เลยเจอปัญหาว่าทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจากพรรคพวกด้วยแล้วก็ในพวกเปเปอร์และหลักเลยพลาสติกแตกล้าวแตกแล้วก็หยดทิ้งหัวหลุดนิปเปิลปีที่2ปีที่3ก็เริ่มไปแล้วก็ถอดซื้อมาเปลี่ยนคราวนี้พอไปใช้หลายยี่ห้อเขาคราวนี้ก็มีปัญหาเลยว่าไก่มันก็จะคือโฟเลตมันไม่เท่ากันครับแล้วไก่ก็จะกินไม่เท่ากันแนะนำมาน้องพี่เมย์เนาะกี่ปีแล้ว3 ปีแล้วน่าจะประมาณ3-4 ปีครับแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสทำแบบฟูลเต็มระบบก็ค่อยๆเอาของเก่าเนี่ยไอ้ที่มันเสียไปก็เอาของ CL ใส่ CL ใส่มันก็เห็นความแตกต่างแล้วก็ราคามันไม่ได้แรงอะไรรู้สึกอยากลองใช้อ่ะเพราะว่าเหมือนทำกันบ้านมาค่อนข้างดีฟังแล้วมันเข้าแก๊ปอ่ะแบบเฮ้ยเราสัมผัสได้อ่ะเฮ้ยคุณพูดมาอย่างนี้มันเราก็สัมผัสโดยตรงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเปิดโลกให้เรามากขึ้นด้วยกับเรื่องพวกน้ำเรื่องที่เราไม่คิดว่ามันเฮ้ยมีผลเหรออะไรเงี้ยครับก็เลยเอามาปรับใช้ได้เลยก็ประทับใจครับเอาจริงๆนะทุกฟาร์มเนี่ยคิดเหมือนกันอันดับแรกคือเรื่องต้นทุนอันนี้พอดูเรื่องราคาเสร็จปั๊บก็มาดูความทนทานการใช้งานคือฟาร์มผมมันมีปัญหาเรื่องหินปูนค่อนข้างเยอะก็ต้องมาดูให้ระยะเวลามันใช้ได้นานขนาดไหนทนทานต่อไอ้เรื่องพวกนี้เยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยครับอีกเรื่องก็เรื่องไอ้ตัวพลาสติกเนี่ยมันทนต่อพวกน้ำยาแช่ท่อได้ขนาดไหนอะไรพวกนี้ครับก็ด้วยเรื่องความประทับใจในตัวสินค้าด้วยที่มันค่อนข้างจะทนทานแล้วก็ราคาไม่แรงจับต้องได้ก็ดีครับผมคิดว่าก็มีการติดตามลูกค้าที่ดีเลยใช้ได้ครับรุ่นนี้มันก็เป็นรุ่นแรกที่ใช้หัวทวินล็อกคือผมประเมินดูว่าน้ำหนัก7 วันแรกพวก ADG อะไรเงี้ยจำนวนเท่าของ7 วันแรกผมมันออกมาค่อนข้างดีซึ่งผมไม่ได้จับตัวเลขนี้มานานแล้วคือไม่ได้ตัวเลขขนาดนี้นานแล้วคิดว่าน่าจะประมาณ5 เท่าของวันลงมันก็เลยเห็นความแตกต่างกับของเก่ากับของใหม่ชัดเจนเวลาเราดูแลแกะเนี่ยเราจะดูใต้ลายน้ำเป็นหลักก็จะสังเกตเลยว่าของเก่ากับของ CL ที่ใช้ใหม่เนี่ยมันก็จะต่างกันใต้ลายน้ำเราไม่ต้องเหนื่อยกับมันมากโอเคกว่าโอเคกว่าแน่นอนทั้งที่น้ำมันแรงกว่าถ้าเป็นของเก่าเนี่ยมันต้องปรับแรงมากไม่ได้มันก็จะรั่วมันก็จะแตกมันก็จะหยดอ๋อถ้าเรื่องให้ยาพวกให้โปรไบโอติกคือข้อดีมันทั่วหัวท้ายมันโฟเลตมันเท่ากันไม่ว่าจะไปลายไหนไปวัดลายไหนมันก็เท่ากันมันเท่ากันทั้งลายแต่ถ้าเป็นของเก่าเนี่ยลายเดียวกันเนี่ยหัวท้ายปรับยังไงมันก็ไม่เท่ายากปรับยากนี่ปรับง่ายกว่าคือเบอร์ตัวนี้เป็นตัวที่วัดบ่งบอกจำนวนปริมาณจุลินทรีย์ที่อยู่ในลายน้ำเพราะไอ้สองตัวนี้มันเป็นหัวนิปเปิลแล้วเก่าคือจำนวนจุดพวกนี้มันก็จะเป็นบอกจำนวนมากน้อยของจำนวนจุลินทรีย์ตัวนี้จะเป็นด้านหน้าก็ปริมาณก็จะค่อนข้างจะสม่ำเสมอแล้วก็เยอะนิดนึงส่วนตัวนี้ก็จะเป็นด้านท้ายซึ่งมันมีจำนวนจุลินทรีย์ที่ค่อนข้างน้อยแล้วก็บางกว่ามันก็บ่งบอกได้เลยว่าหัวท้ายโฟเลตไม่เท่ากันแล้วไมเนี่ย CL เนี่ยเท่ากันหมดเลยทุกลายด้วยเนี่ย1 หลังเนี่ยจำนวนเนี่ยเท่ากันหมดอันเนี้ยมันก็บ่งบอกถึงโฟเลตหัวท้ายเนี่ยเท่ากันซึ่งมันก็ได้ผลที่พึงพอใจครับ
มีสิ่งดีๆก็พยายามจะบอกต่อแหละบอกเฮ้ยราคามันจับต้องได้มันไม่แพงแต่มันก็คุณภาพมันก็โอเคระดับหนึ่งเลยแหละถ้าเราไม่ได้มีเงินทุนหนาต้องไปใช้พวกแพงๆหัวสแตนเลสโน่นนี่นั่นอะไรก็จะแนะนำตัวนี้ดีกว่าผมว่ามันบวกลบคูณหารแล้วก็คุ้มกับราคา เหมือนคุณภาพก็จะเกินราคาด้วยผมว่าเนี่ยครับ